รายการซ่อมที่สูบลมลงมือจับลูกลิกส่วนตรงนี้มาแต่ไหนก็ไม่รู้สูบนี้ได้มาก็ต้องมานั่งจับจุดว่าการต่อให้ได้แบบเดิมจะเป็นยังไงต้องลองผิดลองถูกเข้าไม้มาเข้าแล้วและทีนี้หยอดน้ำมันลงไปสักหน่อยเพื่อไม่ให้อากาศวิ่งย้อนกลับมาตอนนี้ใส่แบบนี้หรือเปล่าก็ต้องใส่เลยหมุนให้เข้าเกลียวล็อกหมุนยังไงก็ไม่เข้าเป็นเพราะไปกัดกับเกลียวทีนี้แงะออกนี้ถึงจะหมุนเกลียวได้โอเคเสร็จปัญหาทีนี้จะทำยังไงเพื่อร้อยน็อตเข้ามาในส่วนนี้วิกไม่ลุกลิกแล้วแต่ปัญหาจะหลุดเมื่อไหร่
ข้างนอกก็ถูกแล้วเสร็จตัวนี้คล้องอีกทีหนึ่งล็อกด้วยประแจล็อกแค่นี้ก็จบคิดได้ยังไงใครคนเป็นคนทำแล้วใครเป็นคนแก้จบจากปัญหาที่ด้ามจับล็อกเล็กลุกลิกและแล้วเรามาลองสูบกันดูแล้วก็ลองสูบดูยางแบนนะครับยางไม่มีลมนะครับเสียบสูบดมออกล็อกแล้วก็สูบตัวนี้ที่ไม่ล็อกแรกแล้วนี่แล้วก็ถอดออก